ความลำบากที่พี่เจอตั้งแต่วัยเด็กเลยเนี่ยอายุเท่าไหร่ครับ3 ขวบได้ค่ะ9 วัน 9 คืนไม่มีอะไรทานเราเด็กมากเลยเด็กมากแต่เรากลัวไหมครับกลัวที่ค่ะระหว่างทางจากวินังโดนถูกยิงมาตลอดทางเสียงคุณแม่เรียกสุมณีเร็วพอบอกสุมณีเร็วนะพี่ทิ้งล่มปังร้องกรี๊ดเลยนะพี่ก็นึกว่าเร็วมาลงหลุมหรือว่าเลิกยินมาบอมอีกแล้วประสาทเสียไปเลยพี่อยู่ตั้งแต่สมัยสงครามโลกอะตอนนี้ก็เหลือน้อยคนแล้วนะที่อยู่มาด้วยกันการเป็นภรรยานักการทูตเนี่ยเราก็จะรู้ว่ามันไม่ใช่แค่ออกมาแต่งตัวสวยแล้วก็รับแขกแต่มันมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะมากเป็นหัวหน้าแม่บ้านเลยตอนที่สามีพี่จากไปตอนนั้นพี่ทำใจยังไงพี่ไม่มีเวลาทำใจเลยมันก็โดดเดี่ยวนะคะมันตัวคนเดียวจริงๆใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ Woody และทีมงาน Woody World ขอกำลังใจหน่อยนะครับเพียงแค่กดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเวลาเรามีคลิปใหม่ๆทุกคนจะได้รับรู้กันนะครับกดเลยครับกดสิครับกดยังครับกดหน่อยนะกดยังplease กดนะครับเราไม่โทรไม่โทรถูกแล้วเราเข้าใจเราไม่กวนคุณเราไม่โทรไม่โทรถูกแล้วโบรกเกอร์ประกันออนไลน์ที่เข้าใจคุณ heygoody.com รู้ดิวันดีค่ะวันดีค่ะเป็นไงบ้างโอ้ยดีใจดีใจจริงๆค่ะวันนี้แล้ว Welcome to Woody World ได้ข่าวว่าเที่ยวใหญ่เลยค่ะโอ้เที่ยวมากดีค่ะให้ตัวเองมั่งเราไม่ได้เจอกัน10 ปีแต่พี่ไม่เปลี่ยนเลยนะครับตอนที่70กับเนี่ย80ตอนนี้80ใช่ไหมครับค่ะ80 กว่าแล้ว87แล้วค่ะค่ะใช่86เต็มจะ90แล้วเหรอครับใช่อุ้ยตายแล้วพี่ยังเหมือนเดิมเด็กค่ะขอบพระคุณมากค่ะยังเหมือนเดิม energy ก็เหมือนเดิม pacing ในการพูดหรือว่าหยุดคิดก็ยังเหมือนเดิมมันไม่มีอะไรที่มันถอยอะครับผมก็เลยอยากจะรู้ว่าอะไรคือ secret ที่ทำให้เรายังคงเหมือนเดิมพี่นอนกี่โมงครับโอ้ยก็พี่เต้นลำนะตั้งก่อนโควิดนะตี 2น่ะตี 2มันไม่ดีเลยไม่งั้นป่านนี้สาวกว่านี้เยอะเต้นลำทุกคืนเลยเช้าขึ้นทำงานเฮ้ยช่วงบ่ายก็ไปแล้วดูพี่แอคทีฟมากชีวิตโอ้ต้องค่ะไม่ได้หยุดเลยที่จริงฟังดูเหมือนว่าการที่พี่ต้องตัดสินใจบริหารจัดการเนี่ยมันทำให้สมองมันยังต้องคิดมันเดินแล่นตลอดแล้วยิ่งบวกกับที่พี่ปล่อยวางได้ไม่เครียดมันก็สามารถไปต่อได้เรื่อยๆคือทำงานเสร็จแล้วก็จบนะคะผมคิดว่าวันเนี้ยคนก็อายุกันมากขึ้นแล้วคนก็ดูแลสุขภาพกันมากขึ้นอย่างพี่เองก็ทานคือหลายคนไม่ทราบนะครับผมเองก็เตรียมเมนูอาหารเนื้อสัตว์ไปให้พี่แต่ปรากฏว่าพี่ไม่ทานเนื้อสัตว์พี่เป็นวีแกนไม่ทานมา 8-9 ปีแล้วค่ะเล่าให้ฟังหน่อยสิครับว่าที่เปลี่ยนnutrition เนี่ยก็ตั้งกาเป็นมะเร็งอะค่ะที่ปีกมดลูกแล้วก็ตัดมดลูกออกไปแล้วอะไรไปแล้วแล้วก็เลยได้รับคีโมเยอะแยะไปหมดนะคะโชคดีที่ไม่แพ้แต่ว่าก็มาคิดดูเราก็เริ่มอายุก็1มากขึ้นก็ไม่อยากจะทำบาปทำกรรมต่อไป1อย่างแล้วอีกอย่างนึงก็คือเขาก็บอกว่าเนื้อสัตว์เนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีสำหรับนะคะไอ้โรคอย่างที่เราเป็นเดี๋ยวมันจะไปผุดขึ้นมาใหม่อะไรมาใหม่แต่นี่ก็โชคดีนี่มันก็โผล่เกือบ10 ปีแล้วมันก็ไม่ไปโผล่ที่ไหนอีกนะคะก็หวังว่านี่ก็เพิ่งไปตรวจมาอะไรนะคะแต่ว่าก็เกิดผ่าหัวใจไปพี่นี่ก็เขาเรียกมนุษย์หัวแข็งจริงๆอยู่ได้ผ่าหัวใจ4 เส้นนะคะก็มันก็อยู่มาได้ก็เอาหัวใจออกมาแขวนไว้นะคุณหมอเอาหัวใจมาแขวนไว้แล้วก็เอาหัวใจปลอมใส่ระหว่างผ่าตัดเปลี่ยนเส้นอะไรต่ออะไรมัน4 เส้นนะคะเอาเส้นที่ขาเนี่ยนี่แผลยาวเลยเส้นเลือดที่ขาเนี่ยมาต่อมาอะไรมาเปลี่ยนมาอะไรแล้วก็เอาหัวใจยัดกลับเข้าไปใหม่หัวใจปลอมออกก็อยู่มาได้นะแล้วก็ยังเต้นรำทำเพลงบ้าๆบอๆไปได้อีกนะคะเราเรียกว่าเดินตายเหมือนกันค่ะโลกยังต้องการคุณสุมณีอยู่ ผมว่าเพราะคุณสุมณีเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจให้หลายคนเยอะมากมันไม่ใช่แค่เรื่องของภายนอกนะผมว่าวิธีการใช้ชีวิตวิธีความคิดจนมีแฟนๆติดตามกันเยอะมากในโซเชียลก็เยอะ
ค่ะ ผมว่าดีมากที่พี่มาเล่นโซเชียลเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่มีโซเชียลมีเดีย ใช่ไหมครับแต่ก็เปิดมาสักพักหนึ่งแล้ว ค่ะ แล้วทางทีมงานเนี่ยจะให้พี่ถ่ายคอนเทนต์แทบทุกวันไหมครับ ก็เนี่ยค่ะก็แทบทุกวันนะคะ เพราะบางทีเห็นพี่ก็ถอดวิกแบบหน้าโล้น ใช่ ก็แบ ใช่ บ ค่ะ โอ้ คนขับชอบ วิวสูงมากเพราะเขาไม่ได้เห็นไงครับ ค่ะ แล้วก็เลยกลับกลายเป็นว่าเขาชอบอะไรที่มันเป็นตัวตน ฮะ ด้วย ใช่ คือแต่งหน้า ใช่ แต่งผมก็โอเคอะไรเงี้ย ฮะ แต่ว่าแบบพอบางที ฮะ ล้างหน้าออก เปลี่ เขา ยน ก็ มั่ง ก็ ฮะ เป็นอีกลุคหนึ่งเหมือนกันเลย ค่ะ นะ ค่ะ ใช่แต่สมัยก่อนผมจำได้ว่าพี่ก็อาจจะไม่ได้อยากจะเผยหน้าสดออกสื่อ เพราะว่า ค่ะ แต่งมา ค่ะ ตลอดชีวิตอะใช่ไหมฮะ ใช่ ทำไมถึง ค่ะ ตัดสินใจเผยหมายถึงว่า เปล่าบางทีเราก็ตื่นขึ้นมาก็ขี้เกียจนะคะบางทีคุณยายก็มาถ่ายมั่งเด็กเดินก็มาหา ครับ นั่นอะไรแต่อะไรเขาก็ถ่ายไปเอาลงก็ลง เออ นะคะ เอออ อะไรอย่างเงี้ยกำลังทานน้ำผึ้งกับกล้วยอยู่อะไรอยู่ ครับ หน้ายังไม่ได้ล้างเลย เออ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ ก็ถ่ายก็ถ่ายไปเอาลงดูเอาคนกับ อืม สนุกอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พูดถึงน้ำผึ้งกับกล้วย ผม ค่ะ อยากจะรู้ไดเอท ค่ะ อาหารที่พี่ ค่ะ ทานมันเป็นประเภทไหนยังไง แล้วลองแชร์ให้ฟังสิครับเผื่อน่าจะเป็นประโยชน์ ก็ สำหรับหลายคน ทานน้ำผึ้งมาหลายปีแล้วไอ้มานูก้าด้วยนะคะ ครับ ก็หายากแล้วน้ำผึ้งแล้วก็เขาเรียกอะไรนมผึ้ง นมผึ้ง ค่ะนมผึ้งก็วันละช้อนโต๊ะ น้ำมันลูกเดือยค่ะ น้ำมันลูกเดือย 3 หยดนะคะ มันช่วยเรื่องอะไรครับพี่ ก็มันช่วยเรื่องผิวพรรณด้วยอะไรต่ออะไร ครับ ด้วยนะคะอะไรเนี่ยก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งมันของธรรมชาติอะนะคะ ครับ ทำให้เรายังไปไหวอยู่อะนะคะ แล้วน้ำตาลเลยครับ ตัดไหมครับ ตัดหมดเลยค่ะน้ำตาลเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ทานขนมไม่อยากเองนะคะ ตั้งอาหารมาทานเป็นวีแกนแล้วเนี่ย ครับ ไม่ทานขนมมาก็อย่างมากค่ะชิมคำหนึ่งหรืออะไร ผมว่าเรื่องนี้หลายๆคนก็จะพูด ค่ะ บอกว่าไม่ได้หรอกเดี๋ยวน้ำตาลตกต้องมีพลัง หรือ ค่ะ ว่าโอ๊ยมันไม่สามารถที่จะอดกินขนมได้ แต่พี่เนี่ยโคตรมีวินัยเลย ผมก็ ค่ะ อยากจะรู้ว่าพี่มีวิธีคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องของวินัย เพราะว่าหลายคน เปล่า ก็อยากจะมีวินัยกับชีวิต แต่บางทีมัน ควา ไม่ ม ไหว ที่เรากลัวตายอะนะคะ อืม แล้วก็อยากมีสุขภาพดีสวยงามนะคะ ไม่ต้องพึ่งคนอื่นมากนักอะไรเงี้ยนะคะ ไม่ใช่เบสริดเดนหรืออะไรนี่แก่ตัวลง ก็อยากจะให้มันยังพอช่วยตัวเองได้อยู่อะไรอยู่นะคะแล้วก็อยู่ในโลกนี้มันก็จะมีความสุขอะไรในเมื่อเราก็ยอมลำบากซะ on along the way เนี่ยยอมลำบากซะ คือดูแลตัวเอง ก็ จะได้ไม่ ย เป็นภาระของคนอื่น ใช่นะคะ แล้วเราก็ลดความที่อยากจะรับประทาน อยากจะอร่อย อยากจะอะไรอย่างที่เคยมา ครับ แล้วเราก็จะต้องพาหัวใจ ครับ เพราะว่าทานดีเกินไป มันชัดเจนมากว่าการที่พี่ตัดน้ำตาล หรือว่า ค่ะ การตัดเนื้อสัตว์เนี่ยมัน ค่ะ ก็เป็นการตัดอาหารจำพวกที่มันจะ จ้ะ เป็นกรดในร่างกาย แล้วพี่ก็กินพวกอาหารวีแกนซึ่งมันก็จะเป็น ใช่ค่ะ ด่างซะส่วนมาก ใช่ แต่แล้วมันเป็นด่างปุ๊บเนี่ยโอกาสที่มะเร็ง ค่ะ หรืออะไรก็ตาม ค่ะ ในจำพวกที่มันมาจากกรดเนี่ย ค่ะ มันก็จะเกิดขึ้นได้น้อยมาก ใช่ และนั่นก็คือสิ่งที่เบสิกมากนะครับ ค่ะ คนอาจจะบอกว่ามะเร็งเนี่ยมันมาจากเนื้อวัวมาจากบีฟมันไม่ใช่ ค่ะ มันไม่ใช่แค่นั้น ใช่ มันมาจากกรดที่มันมาอักเสบในร่างกาย ใช่ค่ะ ใช่ไหมครับ ดังนั้น ใช่ อาหารที่เรากิน ค่ะ ที่มันเป็นกรดบวกกับความเครียดที่มันเกิดขึ้น คือผมมองว่ามะเร็งเอามะเร็งเพราะว่าคนเป็นห่วงนะมะเร็ง ค่ะ มันมาได้สองทาง ค่ะ มันมาจากสิ่งที่เราบริโภคเข้าไป โดยเฉพาะไอ้ที่มันเป็นกรดเนี่ยต้องตรวจ ค่ะ เช็คเลยนะครับว่าอะไรที่มันเป็นกรดเนี่ย ค่ะ ต้องมีความระมัดระวัง เพราะถ้าคุณกินของทอดกินเค้ก ค่ะ กินขนมปังที่มัน ค่ะ เป็นกรดต่อเนื่องเนี่ย ใช่ค่ะ ร่างกายก็ ค่ะ ช็อกเนี่ย นั่น ใช่ไหมฮะในเวลาเดียวกันความเครียดก็ส่งผลด้วยเหมือนกัน ใช่ค่ะ บริหารความเครียดยังไง ค่ะ แล้วในวัยนี้มันยังมีความเครียดไหมครับ มันก็ยังมีเหมือนกันเวลาทำงานน่ะนะคะ ครับ บางทีเด็กไม่ได้ดังใจมากนะคะคนไม่ได้ดังใจมันก็เครียดแต่เดี๋ยวแล้วก็ปัดออกไป อืม เสร็จงานแล้วคือจบใช่ไหมคะ มีอะไรก็บอกกันว่ากันบ้างอะไรกันบ้างนะคะจบแล้วก็จบ แต่ถ้า ก็ เทียบกับสมัยก่อน เก็บไปคิดเยอะไหมครับ เช่น โอ้ ไม่ได้ดังใจเนี่ย เก็บไป ไม่เคยเลยตั้ง ครั แต่ บ เด็กจนโตนี่ไม่เคย ไม่ เก็บ เคย อะไรไว้เลยค่ะ นั่นเสร็จแล้วจบเลยจบแล้วจบเลย ไม่แบกต่อไป ไม่เลยค่ะ ไม่เคยเครียดเรื่องนั่นอะไรเลย เพื่อเรื่องวัยเด็กทำให้วูดดี้ ค่ะ อยากรู้เหมือนกันเพราะว่าเราไม่ค่อยได้คุยเรื่องนี้เนาะเพราะว่า ค่ะ คนก็คงสนใจ ค่ะ จริงๆวันนั้นเราก็คุยกัน ค่ะ 10 กว่าปีที่แล้ว ค่ะ เรื่องไลฟ์สไตล์เรื่องของลุค ค่ะ เรื่องของความหรูหรา ค่ะ เรื่องของ อย่างนั้น เครื่องประดับ ก็ เรื่องของ ค่ะ วัตถุหมดเลย ค่ะ นะครับ เบื่อ จนคน แล้วนะ จนคนก็จะบอกว่า ค่ะ เนี่ยคุณสุมณีแบบว่าโอ้พี่มหาเศรษฐีรวยมากอะไรเงี้ย ค่ะ แต่จริงๆแล้วผมคิดว่าตอนเด็กพี่ก็คงเจอ โอ้ เรื่องราวเยอะมาก ลำบากมาก เรามาคุยเรื่องนี้หน่อย ค่ะ ดีกว่าเอ้ย ใช่ค่ะ แล้วความลำบากที่พี่เจอตั้งแต่วัยเด็กเลยเนี่ย ตั้งแต่ อายุเท่าไหร่ครับ
3 ขวบได้ค่ะ 3 ขวบ 3 ขวบกว่าค่ะเกือบ3 ขวบแล้วตามคุณพ่อไปปีนังตอนนั้นคุณพ่อไปเป็นกงสุลใหญ่ที่ปีนังนะคะแล้วก็พอดีเกิดสงครามโลกครั้งที่2พอดีค่ะปีนังนี่เมื่อก่อนนี่อยู่อันเดอร์ของอังกฤษแล้วอังกฤษกับญี่ปุ่นลบกันไงคะคือหลุมหลบภัยก็ไม่มีตอนนั้นนะคะอยู่ๆก็มาบอมปีนังนี่แตกหมดเลยนะคะไฟไหม้โอ้โหเต็มไปหมดเลยอาหารก็ไม่มีเพราะว่าตลาดตะเลิดก็ถูกบอมไฟไหม้หมดอะไรหมดเพราะฉะนั้นก็อดอยู่9 วัน 9 คืนนะแล้วอยู่ในหลุมซึ่งแอบขุดกันเองพวกสถานกงสุลนะฮะพวกสตาฟนะก็ขุดกันเล็กๆน้อยๆแล้วก็เอางัดเอาอ่างอาบน้ำเพราะบ้านกงสุลใหญ่นี่ตอนนั้นไปเช่าอยู่บ้านเศรษฐีก็เลยมีอ่างอาบน้ำหรูมากเป็นทำเนียบของสุลใหญ่ที่หรูมากเลยก็เอามาปิดกันเอาไว้แล้วก็โหมาบอมทุก15 นาทีเลยทุก15 นาทีแล้วมากันทีละ10 ลำเป็นฝูงมาเลยเครื่องบินใช่เครื่องบินญี่ปุ่นฮะมาโอ้โหบอมทั่วอะไรต่ออะไรก็วิ่งกันลงไปอยู่ในหลุมที่เนี่ยขุดอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่มีอะไรรับประทานว่าตลาดตะเลิดมันก็ไม่มีแล้วอะไรแล้วก็เหลือแต่ข้าวก็ถ้าเวลาเครื่องบินมันหยุดระวังหยุดนะแม่ครัวของคุณพ่อคุณแม่ค่ะคนเก่าคนแก่เนี่ยที่เลี้ยงพี่มาด้วยเหมือนกันนะตามไปด้วย2 คนวิ่งขึ้นไปหุงข้าวมาก็ใส่น้ำเยอะๆอะไรนี่ก็มาแบ่งกันกินแต่ข้าวเปล่าๆแล้วพี่เองก็เด็กคุณแม่ก็โชคดีคุณแม่หัวไวคว้าเอาบิสกิตตอนนั้นมีห้างไวท์เวย์สมัยนั้นนี่ก็นิยมกันเลยนะคะก็ซื้อบิสกิตเอาไว้อะไรมีอยู่กระป๋องเดียวเหลือก็เอาลงไปว่าพักใหญ่ก็เอาแอบให้พี่แผ่นนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ9 วัน 9 คืนไม่มีอะไรทานตอนนั้นเราเด็กมากเลยเด็กมากแต่เรากลัวไหมครับกลัวสิคะเรารู้เรื่องแล้วด้วยตอนระหว่างที่เขายิงกันใหม่ๆตอนนั้นคุณพ่อยังจำได้คุณพ่อกับพวกสถานกงสุลพวกสตาฟนะคะไปยืนกันที่ระเบียงมองเห็นญี่ปุ่นกับอังกฤษเขายิงกันเดี๋ยวเราบินขึ้นวืดขึ้นไปเดี๋ยววืดไปเจอกันก็ไปยิงกันก็มีทะเลล้อมรอบไงคะปีนังเดี๋ยวเราบินตกลงไปอะไรลงไปนั่นนะแล้วพี่ก็ยังนั่งชิงช้าเล่นอยู่เลยคนเดียวแล้วอยู่ดีก็คล้ายๆแสงวาบหมดเลยแล้วชื่อบาบูเป็นคนสวนเขารักพี่มากเขาเอ็นดูนะเห็นเด็กโอ้ก็วิ่งขึ้นมาปกป้องอุ้มขึ้นมาอะไรนะคะคล้ายๆถูกยิงแต่มันไม่โดนหรือไงไม่รู้โชคดีที่จอมพลป.ประกาศเป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่นเราก็เลยรอดคุณพ่อก็เอาธงไทยเช้าที่มีนะคะผ้าปูที่นอนขาวๆไปปูที่สนามหน้าบ้านเขาก็เลยเว้นไม่บอมแล้วก็มีคำสั่งให้ย้ายกลับตอนระหว่างย้ายกลับพี่ก็เด็กผู้หญิงนะก็เล่นตุ๊กตาโอ้ยตุ๊กตานั่นเลยความที่ขี้แต่งตัวมันตั้งแต่เด็กขนาดนั้นนะจะไปเดินเล่นกับคุณพ่อต้องเดินทุกเช้าโอ้ยแต่งตัวเปลี่ยนชุดนั้นชุดนี้ไม่เอาจนกระทั่งคนเลี้ยงนี่แทบจะร้องไห้ทุกวันแต่แล้วต้องเก็บแล้วก็เอาตุ๊กตาไปด้วยวันไหนเลือกจะไปไหนวันนี้เอาตัวนี้ไปสมัยก่อนแบกตุ๊กตาไปด้วยแล้วก็ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าให้มันโกโก้อย่างที่เราชอบด้วยเราก็ตอนที่ย้ายกลับที่มีคำสั่งว่านะคะสงครามคล้ายๆเป็นพันธมิตรกันก็ให้กลับมันก็ต้องกลับรถไฟผ่านหัดใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแต่ระหว่างทางจากปีนังโดนถูกยิงมาตลอดทางเขายิงรถไฟสิคะเพราะเขามันไม่ใช่รถไฟจากปีนังผ่านหัดใหญ่มาเข้าเมืองไทยระหว่างนั้นก็ญี่ปุ่นก็ยังยิงอยู่เพราะว่าระหว่างนั่งบนรถไฟก็ได้ยินเสียงปืนลั่นตลอดเวลาไม่ก็ยิงมาเลยแล้วก็คนเลี้ยงพี่คนหนึ่งชื่อยายพาเนี่ยโดนยิงเฉียวไปปากฉีกเลยโอ้ยค่ะเฉียวไปเลยพี่ก็คุณพ่อคุณแม่ก็จับยัดไว้ความที่ตุ๊กตาเยอะก็เลยเอาตะกร้าเหมือนกับตะกร้าผ้าคมๆเนี่ยใหญ่ๆเนี่ยใส่ตุ๊กตาไปด้วยแล้วก็เอาใส่รถไฟมาก็เลยจับพี่ยัดลงไปในตะกร้าเนี่ยตุ๊กตาอยู่กับไอ้พวกนั้นเดินทางมาโอ้ยตอนนั้นผจญภัยมากเลยค่ะทั้งอดอยากทั้งบอมจนกลับมาถึงเมืองไทยก็มันก็ยังมีญี่ปุ่นก็ขึ้นทางหัวหินพอกลับมาถึงกรุงเทพก็รู้จะต้องมีสงครามแน่คุณพ่อคุณแม่ก็สั่งขุดหลุมหน้าบ้านหลุมหลบภัยพี่ก็ไปยืนเด็กก็สนยืนถือร่มดูว่าขุดหลุมประเดี๋ยวเสียงคุณแม่เรียกสุมณีเร็วพอบอกสุมณีแล้วนั้นพี่ทิ้งล่มปังร้องกรี๊ดเลยนะพี่ก็นึกว่าแล้วมาลงหลุมนึกว่าเลยบินมาบอมอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะประสาทนะ
ประสาทเสียไปเลย พอพี่โตขึ้นมางานก็หนักเหมือนกันนะเพราะว่าการเป็นภรรยานักการทูตเนี่ยเราก็จะรู้ว่ามันไม่ใช่แค่ออกมาแต่งตัวสวยแล้วก็รับแขก โอ้ แต่มันมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะมาก แล้วมั เป็น น ก็ หัวหน้าเมดเลยล่ะค่ะ มันก็ ที่จะ คือเหมือนกับ แต่งตัว มันก็คือหัวหน้าแม่บ้านแหละว่าง่าย แน่นอน ใช่ไหมครับ เป็นหัวหน้าแม่บ้านเลยดีๆนี่เองเลยค่ะ คือตอนนี้คนก็มองบอกว่า ปล่อยไม่ได้เลย โอ้ชีวิตพี่แบบสบายมากแต่พี่ลองเล่าให้ฟังสิครับว่า โอ้ ช่วงที่มันลำบาก ค่ะ ที่มันเหนื่อยมันเป็นสภาพมันเป็นยังไงครับ โอ้ก็วิ่งตักตั้งแต่เช้าตื่นขึ้นมาก็ผมใส่โรลเลอร์ไว้หน่อยนะลงมาเดี๋ยวก็มาจัดสมมติว่าวันนี้จะต้องเลี้ยงที่ทำเนียบที่บ้านนะว่างั้นอันนี้พูดถึงเป็นทูตแล้วนะคะที่จริงก็ต้องก็เป็นเลขาโทแล้วก็ต้องเนี่ยค่ะก็นี่ก็ต้องมาจัดดอกไม้ดอกไม้อะไรดูเขาตั้งโต๊ะให้เขาตั้งโต๊ะไว้แต่กลางคืน เช้าขึ้นเรามาดูว่านั่นไหมเข้าที่เข้าทางถูกต้องไหมอะไรทำนองนี้บางทีเราก็มีงานต่ออีกสมมตินะไปคอทูตที่อยู่มาก่อนสมมติเราไปใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องไปสวัสดีนะท่านทูตที่อยู่เก่าๆเขาก็จะเลี้ยงน้ำชากาแฟอะไรนะฮะช่วงเช้าอะไรเงี้ยนะ11 โมงเช้าอะไรต่ออะไรทำนองคือถ้าเราไม่ไปเยี่ยมคำนับเขาก็จะไม่เลี้ยงเป็นเกียรติให้เราไม่เลี้ยงไม่ดินเนอร์ให้เรา ก็ต้องเดินสายด้วย ต้องเดินสายด้วยเย็นเอาวิ่งกลับมาเอาเลี้ยงที่บ้านอะไรทำนองเนี้ยก็ต้อง ตอนที่สามีพี่จากไป ค่ะ ตอนนั้นพี่ทำใจยังไง เพราะว่าตอนนี้คนกำลังพูดถึงเรื่องของการจากไปของคนที่รักใช่ไหมครับมันก้าวผ่านยังไงครับตอนนั้น แต่พี่ไม่มีเวลาทำใจเลย ไม่มีเลย เพราะว่านั่นปั๊บต้องนึกถึงหนึ่งจะต้องไปวัดอะไรนะคะ ครับ หนึ่งต้องแจ้งไปทางในวัง เพราะตอนนั้นจะได้โกรธได้อะไร ครับ ทำนองนี้นะคะ ครับ ก็นั่นอะไรวิ่งตักหลายเรื่องหลายราวเลยนะคะ จะไปวัดไหนในทางโรงพยาบาลคือไปเสียที่โรงพยาบาล ครับ ที่เรามาค่ะ ครับ กว่าจะเอาร่างเธอนะคะ นั่นไปอะไรไป แล้วพอมัน ไปดู จบพิธีการหมดเลยครับ ค่ะจบพิธีการหมดแล้ว มันเริ่ม ก็ รู้สึกไหมฮะ ค่ะ มันก็โดดเดี่ยวอะนะคะ อืม มันตัวคนเดียวจริงๆอ่ะจนกระทั่งทุกวันนี้จริงพี่ก็ตัวคนเดียวนะครับ นี่ก็พอดีก็มีลูกนะคะ อะไรแต่นี้เขาก็ชีวิตเขาก็มีของเขานะคะ จะไปแหมพึ่งเขาตลอด24 ชั่วโมงก็ไม่ได้นะคะ รายได้ที่พี่ได้มาต่อ ค่ะ เนื่องในภาคหลังนี้ก็คือ ค่ะ เรื่องของการ ก็ มี ให้ พื้นที่ให้เช่า ค่ะ ใช่ไหม ค่ะ ทำที่พักอย่างนี้ดีกว่า ทำ ให้ ที่ คน พัก เช่า ให้เช่าค่ะ ใช่ไหมแล้ว ค่ะ พี่ก็เคยบอกวูดดี้10 กว่าปีที่แล้ว บอกว่า ค่ะ ในบรรดาธุรกิจ ค่ะ ที่คุณจะทำแล้วมันได้ต่อเนื่อง ค่ะ หนึ่งในนั้นคืออสังหา ใช่ใช่ค่ะ พี่ยังเชื่ออยู่ไหมครับ ว่าวันนี้อสังหามันก็ยังใช่ เวลานี้มันก็ยังใช่อยู่ แต่จริง ๆ แล้วเราก็ต้องคิดไกลไปหน่อยนะเวลานี้มี AI ขึ้นมานะคะ ครับ ตอนนี้พี่ก็ไปลงทุนชวนกับลูกลงทุนนี่ พี่สุมณีลงทุน AI เหรอครับ ใช่ โอ้ เราที่ถึงอยากอยู่อายุยืนไงเพื่อจะได้ดูความล้ำสมัยต่อไปข้างหน้า อยากจะอยู่ให้ไปเรื่อยๆให้เห็นไปเรื่อยๆนะ ถ้ามันมีเทคโนโลยีต่ออายุให้อีกสัก30 ปีพี่ทำไหม อ๋อเวลานี้ก็มีแล้วนะพี่เท่าที่เคยฟังไม่รู้ว่านั่นแค่ไหน แต่ต้องเก็บเงินไว้เป็นสัก100 ล้าน เพื่อที่จะอะไรอีลอนมัสก์แล้วเกิดเขาคิดนะเปลี่ยนอวัยวะตับไตอะไรทุกอย่างเนี่ยแล้วแต่ละก็อยู่ก็จะเด็กกลับไปเด็กใหม่ ทุกอย่างเลยเป็นเด็กใหม่ ซึ่งพี่เป็นคนที่เปิดกว้างในการทดลอง ค่ะก็ชอบอย่างนั้นนะคะ เหมือนพี่ไม่ได้ยึดติดกับร่างกายเหมือนพี่ อ่า ลองได้ ลองได้ ค่ะ เกิดมาชาตินี้ก็ลอง ถ้ามีโอกาสก็ลอง ไหนๆเราก็เปลี่ยนไอ้นี่แล้ว หัวใจ นะคะหัวใจต้อง4 เส้นนะคะ ครับ อะไรต่ออะไร ครับ เมื่อต้นเดือนนี่ก็ไปใส่บอลลูนมา ครับ ลูกหนึ่ง อ๋อเหรอฮะ ค่ะ เล่าสิครับ วัน มั นั้น น ทำไมต้องใส่บอลลูนฮะ ก็นั่นอยู่ดีๆ ก็มีเนี่ยค่ะ คนไปทำรายการก็ตั้งแต่กลางวันแล้ว อืม 2 รายการกลางวันรายการหนึ่งกำลังนั่งทานน้ำชาน้ำเชยอยู่นะรู้สึกหัวใจมันจืดทีนานๆก็จืด ครับ ทีนะคะ อะไรพี่เป็นคนพี่กระโดดหาหมออย่างเดียว เออ ค่ะ เป็นโรคหัวตายเนี่ยนะคะ เอายังมีอีกรายการต่ออีก ครับ โอ้ยกัดฟันทำจนเสร็จแล้วกระโดดหาหมอเลย ครับ ไปถึงก็ แล้วหมอว่าไงฮะ มันค่ำแล้วด้วย หมอก็จับทำบอลลูนเลยรุ่งไป เดี๋ยวนั้นเลยเหรอ ก็ค่ะ ก็ไปตรวจเติดอะไรนั่นแต่แล้วก็ทำบอลลูนเลยใส่บอลลูนเลย ครับ พอดีได้หมอคือจีบคุณหมอเก่งๆเอาไว้ประมาณ20 ท่าน ทุกอย่าง หมอเกี่ยวกับทุกอ หมาย ย่าง ถึงว่าหมอทุกสาย ทุกสาย อยู่ใน ค่ะ คลังของพี่หมด อ๋อใช่ ทุกสาย มันมีอะไรที่พี่ยังอยากทำแต่ยังไม่ได้ทำไหมครับ
ยังไม่อยากจากไปกันแล้วกันนะจะได้เห็นอะไรที่มันแปลกๆใหม่ๆนะนะคะไหนๆเกิดมาแล้วก็มันเห็นซะมันนะคะไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยผมเชื่อว่าพี่จะได้เห็นในหลายๆสิ่งแล้วผมคิดว่าถ้ามีเทคโนโลยีแต่พี่ต้องไปทางชีวิตไปอีก10 ปีนะพี่นะพี่สุวรรณีต้องดูแลสุขภาพอีก10 ปีเพราะว่าผมบอกเลยอีก10 ปีข้างหน้าทุกอย่างเปลี่ยนแน่นอนไม่ถึง10แล้วไม่ถึง10ด้วยอาจจะ5อาจจะ3หรือ4ไอ้ Neuralink ที่มันจะใส่เข้าไปในสมองที่เราจะทำให้เราเห็นหรือที่พี่อาจจะนึกอะไรไม่ออกเนี่ยบางทีมันเสียบเข้าไปแล้วพี่ก็จะนึกออกเลยใช่ไหมครับว่าเสรีไทยมันจะมาหมดเลยภาพก็จะมาอย่างเงี้ยอยากให้พี่อยู่เห็นสิ่งนั้นเพราะว่าพี่อยู่ตั้งแต่สมัยสงครามโลกใช่ไหมใช่ค่ะแล้วนี่ก็เหลือน้อยคนแล้วนะที่อยู่มาด้วยกันคือบอกว่าคนที่อยู่ในวัยพี่เนี่ยก็ค่อยๆจากไปเรื่อยๆใช่ไหมใช่ค่ะเพื่อนไปกันหลายคนแล้วเนี่ยเราก็มันก็น้อยคนลงนะคะอะไรก็เป็นเรื่องธรรมชาติมันก็เป็นเรื่องปกติมันเป็นเรื่องธรรมชาติค่ะก็ไม่ทราบว่าชาติหน้าจะมีจริงหรือเปล่าจะได้กลับมาเห็นอะไรนั่นอีกหรือเปล่าอะไรทำนองนี้นะเพราะผมหลังๆผมก็เวลาไปงานศพเนี่ยนอกจากที่จะนึกถึงบุญกุศลที่จะมอบให้กับผู้ตายผมก็กลับมาสะท้อนชีวิตตัวเองว่าสุดท้ายเราก็ไปอยู่ในโลกนั่นแหละใช่ไหมแล้วชีวิตทุกวันนี้เราเต็มที่หรือยังเราได้โอ้โหสิเราได้เคลียร์ลิ่งหรือมันยังติดค้างอยู่เพราะว่าผมก็ไม่อยากตายในโรงแล้วมันมีเรื่องค้างคานะคุณสมณีว่าคุณสุวรรณีเองก็ไม่มีอะไรติดค้างใช่ไหมครับทุกวันนี้ถ้ามันจะจำเป็นจริงๆนะคะอะไรทำนองนี้นะคะที่ก็มันก็ช่วยไม่ได้อันนั้นมันของธรรมชาตินะคะแต่คุณต้องข้อนี้อย่างที่คุณพูดเนี่ยถูกต้องแล้วคุณก็ควรจะคิดว่าแม้กระทั่งครึ่งวันเนี่ยมันเวิร์ธตลอดอะนะชีวิตนะคะแค่ครึ่งวันเนี่ยมีค่ามากเลยคุณทำอะไรได้ที่คุณยังไม่ได้ทำอาจจะได้ทำอีกสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นใช้ชีวิตให้เต็มที่นะคะโดยถ้าเราไม่ไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะคะวันนี้ชุดได้คอนเซ็ปต์เป็นอย่างไรครับชุดเนี่ยก็อยากจะเด็กๆหน่อยค่ะมิกกี้เมาส์เลยนะฮะมินิเมาส์เลยนะครับผมก็ใส่ชุดนี้เพราะว่าทีมงานบอกว่าผมว่าทำไมต้องสีสันเพราะว่าโอ้คุณชุมมีสีสันมากวันนี้วันนี้ต้องสีสันด้วยเช่นเดียวกันผมก็เลยบอกโอเคแต่ผมไม่รู้มันขนาดนี้สุดมากคุณชุมมีครับพี่ดีใจคุณย้ายมันอยู่หลังสวนเนี่ยพี่อบอุ่นผมเห็นห้องพี่ทุกวันแล้วบางทีผมเดินโป๊อยู่ในห้องน้ำผมว่าถ่ายแล้วคุณสุมณีจะเห็นของเราไหมเนี่ยเราก็เลยต้องปิดม่านนิดนึงเพราะว่าผมบางทีหลังต้องซื้อกล้องไปนักกีฬาเราไม้โถไม่โถถูกแล้วเราเข้าใจเราไม่กวนคุณเราไม้โถไม่โถถูกแล้วโบรกเกอร์ประกันออนไลน์ที่เข้าใจคุณ heygoody.com